น้องมาครับช่องกระชายระเบิดออฟฟิเชียลครับบรรยากาศย่ามแรงๆครับแดดลมตกโอ้คุณอะลมหนาวพัดโชยยอดไผ่อาบมือละเทือเท่านั้นโอ้เฮ้ยเนื้อแห้งกองลงขีดินครับพี่น้องเบิดเศร้าน็อกเอาเซลล์แล้ววะลมแรงมากครับลมแรงมากอ๋อเออฮะซิดบ่ขับรถไว้บ่ล่ะเดี๋ยวจะไปแรงๆจะไปงานครับไปเลาะอันนี้ก็อันนึงตัวเราเขากับว่าไปยังเราทำไปรถแล้วเราช่วยประกันเราก็ได้หรบรรยากาศสดๆหน้างานคืนนี้นะครับ
ลมลมมันโตนลมแรงต้นผู้ดักตัก สายลมตนผู้ดังตาอ่ำสายลมตนผู้ดังตาอ่ำป้าใส่รองเท้าคอนเวิร์ตเอาคอนนอดติดดูมาของฮะข้ามบึงก่อนหน้ายังมียังตีงไหนบ่เนาะไปจริงเงือกใส่บ่จังเนาะโอ้ฮะอุ้ยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณผู้ใดแน่เมื่อใด ขึ้นอีกเนี่ยจะหาดูว่าแล้วก่อนเงาสิกูบอกก่อนเงาสิกูบอกไหมยืนซะแย่ยังอีกง่ายอีกง่ายพูดอะไรเนี่ยครับเอาซะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจครับช่องกระชายเราเปิดออฟฟิเชียลครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม